เนี่ยฮะไอ้นักเดือดมึงพี่ก็วันก็ยังกันไปเลยเด้อไอ้ซ่องเกี่ยวหน้ามึงวะไปไม่ยิ้มเก่งเลยกูหันมันตรงนี้อย่างนะ